มิติใหม่แห่งการดูบอลสะเทือนวงการฟุตบอลฉบับผู้บ่าวไทยบ้านนายจอร์จซกเล็กฟุตบอลดีจวดเด้อพี่น้องมองไม่อยู่ครับหลุดไปแล้วครับดาบิดซิลวาเปิดมาแล้วโอ้โหแปรวืดไปเองครับที่ดาบิดซิลวาเติมขึ้นไปแล้วครับไรม์เซอร์ลิงเอาบอลลงแล้วมาเรสเปิดไปทางเสาสองดูเนเกโรฟาวนี่ครับเซอร์ลิงเปิดโค้งเข้ามาแล้วลูกนิดมาได้ไม่ได้ล้มไปแล้วลูกนิดก็เป็นประตูครับดาบิดซิลวายิงให้แมนซิตี้ขึ้นนำแล้วครับเรียกว่ายิงจ่อๆจากระยะไม่กี่หลาเท่านั้นครับเปิดมาเรสไหลลูกนี้ไม่ล้ำหน้าเลยครับแต่ยิงติดครับเรื่องของแมนซิตี้เนี่ยขึ้นตัวหาที่ว่างได้เจสซิลินกาโยนมาละสมอลลิงหมกข้ามผ่านเซอร์ลิงลากจี้เข้าไปลากูเนเกโรแต่กลับมาเซอร์ลิงยิงบอลฉลับลินเดลฟมีปัญหาเลยครับในครึ่งแรกนี่ครับแบนเดโรซิลวาจ่ายทะลุลูกนี้ดาบิดซิลวายิงชนด้านลากจี้เข้ามาแล้วก็ไหลให้กับกูนาเกโรแต่ว่าทีเดสินก็เป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับอย่าเริ่มครับครึ่งแรกแมนซิตี้นำ 1-0 จากดาบิดซิลวานาที 12แต่พอเสียบอลง่ายก็โดนบุกตลอดครับโอ้โหแล้วดูครับยิงสุดยอดจริงๆครับคุณเนเกโรนี่ครับพอได้โอกาสเนตแล้วก็ให้มาที่ไรม์เซอร์ลิงยิงยัดเข้าไปติดที่เข้าขากับป็อกบ่าเลยครับลูกากูลบไปเพื่อสินเป่าแล้วชี้เป็นจุดโทษครับลูกากูได้บอลครั้งแรกชุดโทษนะครับเข้า4มาเซียลยิงเข้าไปได้ครับก็เป็นประตูตีไข่แตกของเมเต็ดและทำให้มาเซียลทำประตูในพรีเมียร์ลีกเลี้ยงตัดเข้าไปทีเปิดปลายแฟนนันดิโยครับตั้งป้อมยิงลูกนี้โอ้โหแต่ก็แต่งแล้วก็กดด้วยขวาครับไม่ดีเท่าไหร่ครับติดมาครับแต่แมนซิตี้ยังได้บอลแล้วเฟรนดิโยยิงเซอร์ลิงมองเพื่อนแล้วครับโอ้โหขึ้นมากัน3คนครับผู้เล่นแมนซิตี้ลีรอยซาเน่เข้าซ้ายโอ้โหจ่ายมาแล้วตัดสินใจเล่นเองครับลีรอยซาเน่จ่ายไปให้กับเรมเซอร์ลิงเกียบไปแล้วก็เปิดโอ้และแอชยังถือว่าสกัดนะครับลูกนี้ต้องแตะกลับออกไปครับแบรโดซิลวาเปิดมาลูกนี้โล่งๆคนเดียวเลยครับกูโดกันไม่ล้ำหน้าครับและเป็นประตูให้แมนซิตี้หนีไปเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้3-1